อะไรเนี่ยใครซื้ออะไรมาฝากเนี่ยขนมแมวเหรอใส่ทองจ้าเนี่ยแหมหลับอีกแล้วกุหลาบหลับอีกแล้วเฮ้ยหลับเฮ้ยหลับอีกแล้วเฮ้ยหลับอีกแล้วเฮ้ยโอ้โหสุดยอดหลับได้ทุกสถานการณ์เลยเฮ้ยตัวเมียกันนะตัวเมียเหมือนกันนะทำอย่างนี้ได้ไงเธอทำอย่างนี้ได้ไงเธอเกิดอะไรขึ้นที่เฉยแล้วมันจะจับเธอทำแล้วดิมั้งน้ำลายน้ำลายสวยอายุมา30 เล็กอ่ะ
ฉันจะเอาเธอไปนอนในห้องด้วยมีลมยานมีลมยาน ป้าแม่มีกี่ตัว แปด แปดน้อยอยู่ เมื่อก่อนมีกี่ตัว เมื่อก่อนมีเยอะเกินอะต้องต้มข้าวให้เลี้ยงมันท่านนะอะไรลูกนะหนูท่านอะไรหรอ ถ้ามีครั้งต่อไปนะถุงทองนะป้าจะเอาไปปล่อย เข้าใจไหมไปเลยไปไหนก็ไปเลยไปเข้าใจไหมที่พูดเนี่ยเข้าใจไหมฮะไปออกไปเลยไปนู่นเลยไปเลยเร็วๆออกไปไม่ต้องวนก่อนไหมถอยไปถอยนะจะดีแล้วตรงเลยนะถอยเลยนะจะเข้าไปเก็บของถอยละถอยนะคิดบ้างกินได้พี่ฟิตป๋าอาบน้ำนะฝึกครั้งแรกนะทำได้ไหมเอาเนี้ยไปแลกกับยายได้ไหมได้อาบน้ำไปไปส่งไปเลยลากไปเลยลากไปเลยลากไปเลยโอ้โหไม่ถึงมือเลย เอาใหม่ดิ เอาใหม่เอาให้ถึงมือ เอามา ไปส่งให้ถึงมือส่งให้ถึงมือยายไป เอาทันเลยเดี๋ยวได้อาบน้ำเร็ว เร็วไปเอามาเร็ว อ่ะทำไหมเอาไหมเอาไหมเอาไปเอาไปให้ยายนะให้ถึงมือนะ เร็ว ให้ถึงมืออย่าให้โดนอย่าให้โดนอย่าให้โดนอ่าเก่ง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  เก่งมามา อ่า มา ไปเอามาอีก ข้าวไปให้ยายข้าวฮึบไปให้ยายเลย มา ให้ยาย เลยมา ให้ยาย มาถึงมือเก่งมีอย่างพี่จิตจะทำให้
เอาอีกมาเร็วเอาเร็วเอานี่คาบเองเลยคราวนี้คาบเองเลยนี่สายยางนี่อันเนี้ยสายยางนี่เนี่ยอันเนี้ยคาบไปเก่งมากถูกต้องเลยลูกถูกต้อง